ผมต้องการจะเพิ่มคอลัมน์ตัว Solvit ตัวนี้นะครับ โดยข้อมูลคอลัมน์นี้จะแสดงตัว Product ในแต่ละ Category นะครับ ซึ่งจะไม่ซ้ำกับตัวมันเอง อย่างเช่น Category Snack นะครับ Product มันเป็นชิป ผมอยากจะแสดง Product อื่นๆ ใน Category นี้ ซึ่งจะต้องไม่มีชิปอยู่ในลิสต์นี้นะฮะ เราลองมาดูกันนะครับว่าเราจะใช้ตัว M-Code แก้ปัญหานี้ยังไงได้บ้าง ขั้นตอนการทำของเรานะครับ เราจะ Group by โดยเราจะ Group by Category นะฮะ เราไปที่ Home แล้วก็เลือก Group by ตรงนี้ ผมปล่อยนะครับเป็น Count แล้วก็ Count Row ไว้ก่อน แล้วก็โอเค สิ่งที่ได้ก็คือมันสั่ง Count Row ไว้แบบนี้นะฮะ มาดู M-Code กันนิดนึงนะครับ M-Code ของเราได้หลัง each เป็นแบบนี้ ก็คือคำสั่ง Count Row ผมจะลบนะฮะตัวนี้ออกก่อน ให้เหลือแต่ underscore อย่างเดียว เมื่อเหลือ underscore อย่างเดียวนะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือตัวเนี้ยนะครับมันก็จะเป็น table ของ category ที่เป็น beverage แบบนี้ จากนั้นนะฮะคอลัมน์ที่เราต้องการก็คือคอลัมน์ product ผมจะเลือกคอลัมน์ product โดยใส่เครื่องหมายวงเล็บกล้ามปูนะครับแล้วก็เป็น product ตัว underscore ตัวนี้นะครับเราสามารถละได้โดยลบไปได้เลย เราเลือกคอลัมน์ product แล้วผลลัพธ์ที่มันได้นะครับมันจะได้ออกมาเป็น list แบบนี้ list ของคอลัมน์ product เห็นว่ามันมีรายการซ้ำอยู่เราจะเอารายการซ้ำออกไปนะครับตัว M-Code ที่ใช้ก็คือ list.distinct เปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บครอบ product เอาไว้ตัวซ้ำก็จะหายไปแล้วแบบนี้นะฮะก็เราจะปรับอีกนิดนึงนะฮะเราอยากเรียงลำดับตัวอักษรด้วยจาก A ถึง Z นะฮะเราก็จะใช้ list.sort เข้าไปครอบไว้อีกทีหนึ่งแบบนี้เราก็จะได้ตัว list ของ Product เรียงจาก A ถึง Z แล้วถัดมานะครับเราจะเอาตัวตารางที่เราสร้างได้ก็คือตารางเนี้ยเข้าไปเมิร์จกับตารางนี้นะฮะโดยที่เราอยากได้คอลัมน์ออกมาอีกคอลัมน์หนึ่งเป็นคอลัมน์นี้ซึ่งคอลัมน์นี้จะประกอบด้วยแต่ละบรรทัดจะเป็นลิสต์ของตัว Category มันเองอย่างเช่นบรรทัดนี้นะครับบรรทัดที่2เป็น Coffee เราก็จะอยากได้ลิสต์ของ Beverage นะฮะซึ่งก็จะมี Coffee แล้วก็ Tea วิธีทำนะเรากลับมาที่ Group Row Group Row ตัวนี้ผมลบเว้นวรรคออกไปก่อนนะฮะจะได้ดูเขียน M code ง่ายๆเราไปที่ Home นะครับแล้วก็ Merge Query Merge Query เราเลือกที่ Table 1นะฮะแล้วก็ Merge ตัวมันเองเลยแบบนี้กดโอเคตอนนี้นะครับที่ M code ของเรามันบอกว่า Table Group Row นะครับกับ Table Group Row มันเมิร์จกันอยู่โดยอ้างอิงที่คอลัมน์ Category เราจะเปลี่ยน Table Group Row ตัวแรกตัวนี้ไปอ้างอิง Source แทนนะฮะเราเปลี่ยนตรงนี้นะฮะอ้างอิง Table ที่ชื่อ Source แทนก็คือสเต็ปแรกมาแล้วผลที่ได้ก็คือตารางชื่อ Source จะเป็นตัวตั้งต้นแล้วก็มันจะเมิร์จกับ Query นี่ Table ของ Group Row นะฮะ Table Group Row ก็จะมาโผล่อยู่ตรงนี้มาดูข้อมูลกันหน่อยนะฮะ Daily นะครับ Group Row เป็นแบบนี้เป็นลิสต์ของเราอยู่นี่แล้วก็ตัว Beverage นะมีข้อมูลลิสต์ตรงนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเลือกคอลัมน์เขาออกมาเรากดตรงนี้นะครับ expand แล้วก็เราเลือกที่เขากดโอเค
เราได้ list ตามที่เราอยากได้แล้วนะฮะทีนี้ปัญหาก็คือเรามาดูตัวนี้นะฮะผมเลือกบรรทัดนี้นะครับ list ของตัว snack นี่ list ของตัว snack ตัวนี้ product เป็นชิป list ของมันมีประกอบด้วยชิปคุกกี้โดนัทแล้วก็ป๊อปคอร์นผมไม่อยากเอาชิปไว้เพราะว่าชิปมันอยู่ตรงนี้แล้วดังนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมต้องเอา Product ที่อยู่ใน list นะฮะเฉพาะตัวที่ไม่ซ้ำกับคอลัมน์ Product ตัวนี้วิธีทำนะครับเราจะไปที่ add column แล้วก็สร้าง custom column ตัว mcode ที่ใช้นะครับเราจะใช้ list remove item เปิดวงเล็บตามด้วย list นะครับ list ของเราก็คือตัวคอลัมน์ที่ชื่อเขาตัวนี้นะฮะนี่เขาอยู่ตรงนี้คอมมานะฮะ list ที่สองนะครับก็คือคอลัมน์ product อยู่นี่นะฮะทีนี้คอลัมน์ product ของเราอ่ะมันไม่ใช่รูปแบบของ list ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนให้เป็น list ด้วยโดยใส่เครื่องหมายปริกาครอบไว้แล้วก็เลือกคอลัมน์ product ต้องเลือกแบบนี้นะฮะความหมายของตัว encode ตัวนี้มันจะหมายความว่าเราต้องการ remove นะฮะค่าก็คือค่าที่เป็นคอลัมน์เขาตรงนี้โดยดูเทียบกับคอลัมน์ product ก็คือตรงนี้นะฮะว่าข้อมูลไหนมันซ้ำกันก็ให้มันลบออกจาก list ของเขาตัวนี้จากนั้นผมกดโอเคเราได้ list มาแล้วเรามาดูนิดหนึ่ง Daily นะครับมันมีอยู่รายการเดียวก็คือ Milk ดังนั้นมันลบตัวของมันเองก็ได้ค่าว่างตัวนี้นะฮะไม่มีค่าตัว Beverage มันมีอยู่2รายการก็คือ Coffee กับ Tea ดังนั้นบรรทัดแรกมันเป็น Coffee ตัวที่มันไม่ซ้ำก็คือเหลือ Tea ตัวเดียวแบบนี้นะเราได้แล้วสเต็ปถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะ combine ข้อมูลที่อยู่ใน list โดยขั้นด้วยเครื่องหมายคอมมาวิธีทำนะครับเราขึ้นมาที่ mcode ตัวนี้ผมขยับวงเล็บนิดหนึ่งจะให้ดูง่ายๆตอนนี้หลัง each มันเป็นก้อนนี้อยู่นะฮะดังนั้นเดี๋ยวเราจะเชื่อมข้อความที่อยู่ใน list นะครับเราจะใช้ mcode ก็คือ text.combine เปิดวงเล็บแล้วก็อ้างอิงตัวนี้นะฮะ list ตัวนี้ comma แล้วก็ separator ก็คือเครื่องหมาย comma แล้วก็วงเล็บปิด text combine ตัวนี้นะฮะเราได้ข้อมูลที่เราต้องการแล้วทีนี้คอลัมน์นี้เราไม่ใช้แล้วเราลบทิ้งได้เลย remove ได้เลยนะคำตอบของเราเป็นยังไงบ้างลองดูนิดหนึ่งนะฮะ daily นะครับมีอยู่ตัวเดียวก็ไม่มีตัวซ้ำตรงนี้เลยนะฮะส่วน beverage มีอยู่2ข้อมูลก็คือ coffee กับ tea บรรทัดนี้เป็น coffee นะครับดังนั้นตัวนี้โชว์เป็น tea ถูกต้องนะฮะหรือว่าอย่าง snack ตัวนี้นะฮะเป็นชิปโดนัทคุกกี้ถ้าเป็นชิปก้อนนี้ต้องไม่มีชิปนะฮะได้เรียบร้อยแล้วครับคำตอบของเราที่เราต้องการ